สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KTS อีกครั้งนะคะวันนี้กวางจะมาแนะนำละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์เป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ผลิตจากค่ายดาราวิดีโอโดยเวอร์ชันล่าสุดในปี 2565 นี้นำแสดงโดยบิ๊กเอ็มกิตติฤทธิ์และสกายแมเรียณสนามบินประเทศไทยเสียงพิณเสียงแคนวงหมอลำดังไปทั่วสนามบินโดยมียายดวงที่เป็นผู้ก่อตั้งวงหมอลำพินเพลินได้นำวงหมอลำมารับแอนนี่หลานสาวแท้ๆที่เป็นสาวลูกครึ่งไทยอเมริกันบินกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดที่เมืองไทยด้านสัตยาเองก็มารับทัศนาผู้เป็นน้องสาวที่สนามบินเหมือนกันแต่ดันเกิดเหตุการณ์หยิบกระเป๋าสลับกับแอนนี่ทำให้ทัศนากับแอนนี่ต้องโคจรมาเจอกันอีกครั้งและยังทำให้ทัศนาต้องมาเจอกับเอกราชซึ่งเป็นเพื่อนของแอนนี่เอกราชชอบทัศนาตั้งแต่แรกเจอจึงขอให้แอนนี่คอยช่วยเป็นแม่สื่อเอกราชเดินหน้าจีบทัศนาโดยเข้าทางสายทิพย์ซึ่งเป็นแม่ของทัศนาและสัตยาขณะนั้นอินทิราหมอลำประจำวงของยายดวงบาดเจ็บจากการโดนรถชนจึงทำให้ขาดนักร้องนำยายดวงจึงขอร้องให้หลานสาวสุดที่รักช่วยเป็นหมอลำไปก่อนโดยตั้งชื่อให้ว่าเดือนเด่นแดนดาวและต่อมาก็กลายเป็นขวัญใจของชาวอุบลสัตยาเจ้าของค่ายเพลงคิตตี้คีได้เซ็นสัญญาให้แอนนี่เป็นนักร้องในสังกัดและปั้นแอนนี่จนดังกลายเป็นซุปตาร์มีซิงเกิลยอดวิวใน YouTube หลักล้านในเวลาอันรวดเร็วสัตยากับแอนนี่เริ่มสานสัมพันธ์กันแบบเงียบๆเพราะไม่อยากให้แอนนี่มีข่าวเกี่ยวกับความรักและอยากให้โฟกัสที่งานด้านพรีมแฟนเก่าสัตยาเป็นนักร้องในสังกัดซาลต้าเรคคอร์ดค่ายเพลงเบอร์หนึ่งของวงการพรีมอิจฉาที่แอนนี่มียอดวิวที่สูงกว่าเธอคมกริตเจ้าของค่ายเพลงซาลต้าจึงได้ปรับลุคใหม่ให้พรีมจากสติงมาเป็นลูกทุ่งหมอลำเพื่อแข่งกับแอนนี่โดยตั้งชื่อว่ายุพาพินเพลินโดยซิงเกิลของพรีมดันแป๊กไม่ประสบความสำเร็จทำให้ค่ายเพลงของคมกริตเริ่มแย่ลงแต่ค่ายเพลงของสัตยากับรุ่งเรืองและเป็นที่นิยมขึ้นคมกริตแค้นสัตยามากจึงกลั่นแกล้งและทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะสัตยาเช่นใส่ร้ายแอนนี่ว่าเป็นนักร้องเสพยาบ้างจ้างคนไปป่วนในงานคอนเสิร์ตแอนนี่บ้างแต่ก็ไม่สำเร็จทำให้คมกริตยิ่งเครียดและไประบายอารมณ์ทุบตีทำลายพรีมที่กำลังท้องลูกของคมกริตอยู่แอนนี่และสัตยาจึงพาพรีมมาซ่อนตัวที่บ้านยายดวงที่อุบลเมื่อเวลาผ่านไปเอกราชกับทัศนาได้แต่งงานกันแต่คมกริตได้บุกมางานแต่งทำให้เกิดเรื่องชุลมุนวุ่นวายขึ้นงานนี้คมกริตจะมีจุดจบอย่างไร งานแต่งของเอกราชและทัศนาจะจัดสำเร็จหรือไม่พรีมจะกลับตัวเป็นคนดีได้หรือเปล่าและความรักของสัตยาและแอนนี่จะจบลงอย่างไรติดตามชมกันได้ในละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:30 นาทีเริ่มตอนแรกวันพฤหัสที่ 16 มิถุนายนค่ะส่วนเวอร์ชันแรกเมื่อปี 2546 นำแสดงโดยปอ ณัฐวุฒิประกบคู่กับชมพู่อารยาได้ทำเพลงประกอบละครออกมา1 อัลบั้มทั้งหมด 13 เพลงเป็นที่ชื่นชอบและโด่งดังมากในเวลานั้นสำหรับเรื่องย่อในเวอร์ชันที่แล้วเล่าว่าณมหานครนิวยอร์กเดือนพิราศหรือแอนนี่สาวน้อยลูกครึ่งไทยอเมริกันสนุกสนานไปกับชีวิตนักศึกษาปีสุดท้ายด้วยบรรยากาศสิ่งแวดล้อมในอเมริกาทำให้สาวน้อยวัยน่ารักอย่างเธอลงแสงสีความเป็นอเมริกันจนหลงลืมไปว่าตัวเองเป็นลูกครึ่งไทยอีสานอเมริกันพ่อลูกและแม่ดาวเรืองพ่อและแม่ของเธอย้ายมาอยู่ที่อเมริกาหลาย10 ปีแล้วหลังจากที่ลูกในฐานะวิศวกรพบกับดาวเรืองนางพยาบาลแสนสวยแห่งเมืองอุบลราชธานีส่วนแอนนี่กำลังเรียนด้านสถาปัตยกรรมปีสุดท้ายและอยู่ในช่วงฝึกงานดาวเรืองกับลูกพยายามชวนแอนนี่ให้กลับไปเยี่ยมบ้านที่อุบลในช่วงปิดเทอมนี้แต่แอนนี่พยายามบ่ายเบี่ยงอยู่ตลอดเวลาโดยมีสาเหตุที่แท้จริงคืออยากจะเลี่ยงไม่ไปเจอความเป็นอีสานของยายดวง
เจ้าของวงหมอลำชื่อดังของอุบลซึ่งภาพอุบลในความคิดของแอนนี่นั้นไม่ดีสักเท่าไหร่ยังไม่รวมเพลงหมอลำพื้นบ้านที่ครอบครัวแม่ภูมิใจนักหนาถึงขั้นมีวงดนตรีส่วนตัวและยังทำเทปทำซีดีส่งมาให้เสมอส่วนทางกับการคลั่งฮิปฮอปอย่างสุดฤทธิ์ของเธอแอนนี่ถึงกับโวยวายกับพ่อแม่จนทำให้พ่อของเธอโมโหไม่ชอบที่ลูกสาวดูถูกบัมพบุรุษและยังดูถูกเพื่อนร่วมชาติด้วยจึงยื่นคำขาดให้แอนนี่ไปอุบลโดยไม่มีข้อแม้พรีมโด่งดังมากจากอัลบั้มแรกที่สัตยาบรรจงเขียนเนื้อและทำนองให้อัลบั้มของพรีมกลายเป็นอัลบั้มที่สร้างฐานะทางการเงินอย่างมั่นคงให้กับบริษัทชุดที่2จึงตามมาติดๆสัตยาคาดหวังว่าจะแต่งงานกับพรีมในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเมื่อเขาสร้างฐานะได้ด้วยตัวเองและพรีมโด่งดังพอแล้วแต่ความต้องการของสัตยาส่วนทางกับพรีมเธอไม่อยากแต่งงานกับสัตยาส่วนสายทิพย์แม่ของสัตยาก็ไม่ค่อยชอบพรีมนักเพราะเห็นความทะเยอทะยานและอยากดังเป็นดาวเด่นบนฟ้าของพรีมสายทิพย์เคยคุยกับพรีมและทราบว่าพรีมไม่อยากแต่งงานกับสัตยาเพราะกลัวจะบั่นทอนความดังของตัวเองสายทิพย์ไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับสัตยาเพราะกลัวว่าเขาจะรับไม่ได้เพราะรักพรีมมากฝันที่จะมีชีวิตคู่ที่แสนสุขและสมบูรณ์กับคนที่ตนรักที่อุบลยายดวงต้อนรับลูกสาวและลูกเขยด้วยความยินดีแต่ยายดวงยังคงไม่ยอมญาติดีกับลุคเนื่องจากไม่ชอบหน้าลูกเขยฝรั่งเพราะถือว่าพลาดลูกสาวของแกไปไกลบ้านแม้ต่อหน้าคนอื่นแกจะแสดงความชื่นชมเขยคนนี้แต่พออยู่ด้วยกันในครอบครัวแม่ยายจะหาเรื่องลูกเขยทุกครั้งไปและลูกเขยช่างยั่วโทสะแม่ยายได้ทุกครั้งไปเช่นกันแต่ก็ไม่เคยโกรธกันเป็นเรื่องเป็นราวสักทีมีแต่จะสร้างความขำขันในครอบครัวเพราะยายดวงเป็นคนมีอารมณ์ขันอย่างร้ายก็เป็นจอมโวยวายที่น่ารักขณะที่แอนนี่กำลังเข้าตาจนที่กรุงเทพเธอถูกโมเดลลิ่งหลอกและเชิดเงินค่าตัวแอนนี่จะไปปรึกษาเอกราชเพื่อนสนิทก็ไม่ได้เพราะเขาไปอุบลเพื่อไปหาทัศนาคนรักแล้วแอนนี่ต้องกระเด็นออกจากคอนโดหรูเพราะไม่มีเงินจ่ายเธอเดินไปเรื่อยๆเพราะไม่รู้หนทางในกรุงเทพจากคอนโดแถวสุขุมวิทแอนนี่เดินหลงมาอยู่ย่านที่มีผู้หญิงบริการเดินเธอถูกฝรั่งเข้ามาประกบและเข้าใจผิดแอนนี่รับไม่ได้ยิ่งเกลียดสภาพบ้านเมืองขนาดนี้มากขึ้นจังหวะเดียวกับที่สัตยาขับรถผ่านมาเห็นเข้าสัตยาถึงกับตะลึงที่สาวสวยที่เขาเคยสะดุดในรูปโฉมและเป็นคนเดียวกับที่ไปเสนอเพลงกับเขาต้องตกอับถึงขนาดนี้สัตยามีโอกาสได้เจอกับแอนนี่อีกครั้งที่โรงพยาบาลและแอนนี่ถูกขอร้องจากทัศนาให้ช่วยแกล้งเป็นแฟนเอกราชเพราะทัศนาไม่กล้าบอกพี่ชายว่าตนรักกับลูกชายของบริษัทที่สัตยามีเรื่องด้วยขณะที่สัตยาอยู่ที่อุบลชลดาเลขาของเขาได้โทรมารายงานข่าวร้ายว่าพรีมขอถอนตัวจากบริษัทสัตยาพยายามติดต่อกับพรีมแต่ติดต่อไม่ได้จนในที่สุดก็รู้ว่าพรีมไปพักผ่อนที่ออสเตรเลียสัตยารู้ว่าทั้งหมดเป็นแผนของคมกฤษเขาพยายามติดต่อพรีมแต่พรีมไม่ยอมคุยกับเขามากนักนอกจากจะบอกว่าเธอมีความจำเป็นครอบครัวของเธอต้องการบ้านใหม่น้องๆของเธอต้องใช้เงินเรียนต่อสูงขึ้นมากเธอเอาครอบครัวมาอ้างควบคู่ไปกับตัวเลขค่าใช้จ่ายและสัตยาก็รู้ว่าด้วยเงื่อนไขตัวเลขสูงลิบขนาดนั้นเขาคงจะช่วยพีมไม่ได้เขาเอาเงินของแม่มามากเกินพอแล้วสัตยาเสียใจกับเรื่องที่พีมขอถอนตัวไปและมันหมายถึงการบอกเลิกด้วยเขากลับมากรุงเทพและจมอยู่กับเหล้าภายในห้องปิดกั้นข่าวทุกอย่างคุณสายทิพย์แม่ของสัตยาเฝ้ามองลูกชายอย่างเป็นห่วงส่วนยายดวงภูมิใจหนักหนาที่ทำให้หลานสาวหัวนอกกลับมาซึมซับวัฒนธรรมดั้งเดิมได้สำเร็จความรังแครังคัดบ้านนอกของแอนนี่หายไปพร้อมๆกับจิตวิญญาณที่ลื่นไหลไปกับวัฒนธรรมอีสานของเธอที่เพิ่มพูนบัดนี้แอนนี่รู้แล้วว่าตัวตนของเธอนั้นก็มีส่วนหล่อหลอมมาจากรากเหง้าความเป็นไทยมากมายเพียงใดเมื่อจบการทัวร์คอนเสิร์ตสัตยาเจรจาทำเทปให้กับแอนนี่ยายดวงยิ่งสนับสนุนเต็มที่
แอนนี่ในมาสเดือนเด่นแดนดาวถูกสัตยาจับมาเจรไนายใหม่เฉิดฉายกว่าเก่ามีเพลงชุดใหม่ออกมาในแนวเดิมที่เดือนเด่นถนัดและมีการโปรโมทเป็นพิเศษสัตยาอาศัยความเป็นก๊อปปี้ไรเตอร์เก่าและอยู่ในแวดวงโฆษณาทำให้เดือนเด่นดังเป็นพลุแตกคมกิบเริ่มจับตามองเดือนเด่นและหันมาเคี่ยวเข็นพรีมให้เปลี่ยนแนวเพลงเป็นลูกทุ่งผสมหมอลำพรีมแทบขาดใจตายด้วยความแค้นเคืองคมกิจบอกว่าหากพี่ไม่ทำตามที่เขาบอกก็จะไม่ทำเทปชุดใหม่ออกมาและยังปิดกั้นการเดินสายคอนเสิร์ตและงดการโปรโมทพรีมอย่างเลือดเย็นพรีมสมซานกลับมาหาสัตยาแต่พบว่าเขาเฉยเมยกับเธอพรีมเกิดลูกคืดไปทำเทปแข่งกับเดือนเด่นแต่ปรากฏว่าเธอสู้เดือนเด่นไม่ได้เลยคมกิจให้สัญญาลับๆกับพรีมให้ออกมาแฉความสัมพันธ์กับสัตยาและบอกว่าเธอถูกทอดทิ้งพี่ไม่มีทางเลือกนอกจากจำยอมสร้างความลำบากใจให้กับสัตยามากทำให้ความสัมพันธ์ของเขาและเดือนเด่นที่กำลังงดงามแทบจะพังทลายลงพรีมยิ่งคับแค้นใจหล่อนพบว่าตัวเองตกอับลงเรื่อยๆพยายามวิงวอนคมกรีดก็ไม่ประสบผลสำเร็จสัตยากับเดือนเด่นปรับความเข้าใจกันและร่วมกันทำเพลงเปิดตัวเดินสายทั่วประเทศคมกิจพยายามดิสเครดิตทุกทางสุดท้ายเขาวางแผนโฉดชั่วเข้าทางยายดวงให้ร้ายสัตยาและให้พรีมมาขอพบเดือนเด่นอย่างลูกผู้หญิงด้วยกันให้พรีมโกหกเรื่องท้องเพราะรู้ว่าเดือนเด่นรับไม่ได้ประกอบกับที่เดือนเด่นและสัตยาไม่มีเวลาคุยกันเดือนเด่นตัดสินใจเลิกร้องเพลงเธอร้องเพลงซัมเมอร์เผลอรักฝากไว้เป็นเพลงสุดท้ายพอดีกับที่อินทิราหายจากการบาดเจ็บมารับช่วงต่อได้ทันแอนนี่จึงกลับนิวยอร์กพร้อมกับพ่อและแม่และสัตยาก็รู้หัวใจตัวเองเขาเดินทางไปนิวยอร์กหากแต่เขาไม่ได้ต้องการน้องนางบ้านนาที่ชื่อเดือนเด่นแดนดาวเป็นนักร้องประจำค่ายแต่สัตยาต้องการแอนนี่กลับมาอยู่ประจำใจของเขาคลิปนี้ก่อนได้รวบรวมละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ทั้งเวอร์ชันเก่าและเวอร์ชันใหม่ให้ทุกคนได้รอติดตามรับชมกันส่วนในเวอร์ชันใหม่จะดึงดูดและน่าสนใจได้เท่าเวอร์ชันเก่าหรือไม่ต้องบอกเลยว่ายังคงมีทั้งความสนุกเข้มข้นทั้งโรแมนติกดราม่าคอมเมดี้ครบทุกรสชาติรวมทั้งเพลงฮิตติดหูที่ทุกคนรอคอยบอกได้คำเดียวเลยว่ามวนซื่นเด้อจะเด้อชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลยขอบคุณค่ะ